พให้มาภาพผิดขณะนี้นะคะนักข่าวพยายามติดต่อไปที่คุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคนะคะแต่เดิมเนี่ยมีกำหนดที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแต่ว่าไม่ได้ไปนะคะก็ดูไบโพล่าอยู่นะ จริงๆนั่นลองอ่านดิถ้าคุณอ่านช่วงถามตอบในการแถลงข่าวจับมือตั้งรัฐบาล อ่านหนังสือไม่แตกด้วยคุณหัว สวัสดีทีนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยครับแนวอาชีพนักข่าวนะครับไม่มีที่ไหนเหมาะกับจะมาที่นี่ได้อีกแล้วต้องเรียกว่าผู้ประกาศข่าวเพราะว่าถ้าบอกว่านักข่าวจะมีคนที่ออกไปนักข่าวภาคสนามครับผมเอางี้อันแรกที่ผมอยากรู้ก่อนว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับอยากคุยกับพี่ไก่นิดนึงกล้องมาทางนี้ไหลมาเลยนะครับไหลมาทางนี้เลยทำไมพี่ไก่ใช่ไหมจริงไหมพี่อะไรผมสงสัยมานานคนจะบอกว่าไม่จริงคุณผู้ประกาศข่าวก็จริงไหมที่มันขาสั้นหรือเปล่าเราก็อยากรู้ไงมันเพื่อความคล่องตัวผมเห็นด้วยพี่ผมเห็นด้วยครับพี่ผมจะบอกว่าพี่ไก่อ่ะเป็นเพื่อนพี่หมูด้วยนะหมูวิทวะเจสเตอร์ใช่ครับเป็นเพื่อนกันใช่ครับหมูเจสเตอร์ใช่คือพี่ไก่เรียนวิทวะธรรมศาสตร์เหรอครับถูกต้องครับอ๋อเขาคัดทุกนะครับที่นั่นเขาคัดเกรดเฉลี่ยกับหน้าตาเหรอครับถึงหน้าตาดีหมดเกิดเฮ้ยแล้วทำไมมาจับพัดจับผูยังไงมาเป็นผู้ประกาศข่าวอันนี้ต้องแยกเทปออกมาโอ้ยเรื่องราวผมเนี่ยมันยิ่งใหญ่มันอลังการมากไม่กลับบ้านแล้วเอางี้คุยเรื่องตูนดีกว่าไม่ควรพี่นานแค่ในวันนี้ได้ทักกับพี่ก็ดีใจแล้วได้ครับขอบคุณมากนะครับถ้าสนใจผมก็แยกมาเทปไก่ภาษิตได้นะฮะรับประจำพี่ไก่ไปแล้วสวัสดีครับเฮ้ยตื่นเต้นว่ะไม่เคยนั่งกลัวนะพี่น้องอธิบายก่อนว่าใครอยากนั่งตำแหน่งไหนเชิญเลยนี่คือเก้าอี้ผู้ประกาศ2ตัวนี่คือเก้าอี้วางของเพราะว่าแบบสคริปต์เราจะกระจัดกระจายมากมีสคริปต์ดิบมีสคริปต์จริงมันมีแพทเทิร์นไหมว่าใครต้องนั่งแบบชายหญิงต้องนั่งตรงไหนมีปะไม่มีแล้วแต่ไม่มีแต่อันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะไว้วางของนี่ไงน้องก็จะมีกระเป๋าเป็นกระเป๋าของจำเป็นเวลาเข้าสตูใช่ป่ะตั้งนี่แล้วก็จะแบบสคริปต์ที่อ่านแล้วก็จะแยกกล่องไว้ตรงนี้เหมือนในนี้อาจจะมีน้ำเผื่อจิบบ้างมีอะไรแบบดูได้นะคะจริงเหรอครับดูไหมจริงเหรอก่อนไปแกะกระเป๋ากราบขอบพระคุณไทยทีวี4ช่อง3นะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณน้องตูนมากๆที่ช่วยเป็นธุระจัดหาให้วันนี้คือคุณอารัมพบทไปดิว่าก็ด้วยความที่ว่าเราก็ใช้เส้นสายนิดนึงนะครับว่าเรารู้จักน้องตูนกันอยู่แล้วน้องตูนเป็นอะไรกับบ้านคุณเป็นเพื่อนบ้านครับผมเรารู้จักได้เด็กเพื่อนน้องด้วยเพื่อนสนิทตูนเป็นเพื่อนสนิทน้องสาวนัตตี้ซึ่งตอนเด็กๆถ้าตัวเท่ากันนะครับโตมาผมก็ไม่แน่ใจว่าผมไม่แน่ใจว่าเราบ้านอยู่ติดกันนะแต่ทำไมเรากินอะไรไม่เหมือนกันหรือเปล่าต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแล้ววันนี้พี่ยุทธมาด้วยพี่ยุทธสวัสดีครับสวัสดีครับเรื่องเด่นเย็นนี้6:34 นาทีนะฮะร้อนเลยนะครับพี่ยุทธอยู่ตรงนี้มันเขิมประเด็นตอนนี้ประเด็นกระเป๋าครับยังไงน้องตูนกับกระเป๋าน้องตูนนี่ยังไงมาดูได้พี่ดูได้ไหมยังไม่ออกบทอ่ะตูนขอโทษนะต่อวันเหรออุ้ยนี่น้อยฮะทีมงานบอกว่านี่น้อยป่ะฮะน้อยเหรอครับน้อยของเรื่องเล่านะกลางทั้งโต๊ะต้องมีโต๊ะอีกตัวหนึ่งเป็นโต๊ะพับมาตั้งอยู่ตรงนี้อันนี้สำหรับจัดกี่อาทิตย์เนี่ยโทษทีอันนี้น้อยแล้วสำหรับเรื่องเด่นเย็นนี้วันเดียวใช่แต่ไม่ใช่สคริปต์ของรายการทั้งหมดมีสคริปต์ดิบที่เขาเรียกว่าปริ้นมาเผื่อใช้หมายความว่าอันเนี้ยสคริปต์อย่างเงี้ยใช้เวลาก่อนเข้ารายการเราต้องใช้เวลาทำกันบ้านนานแค่ไหนอะโอ้ยมันทำกันบ้านไม่ใช่แค่อ่านอันนี้มันแค่ส่วนเดียวเสี้ยวเดียวค่ะอย่างวันนี้ใช่ป่ะวันนี้มีพรรคเพื่อไทยแถลงกับอีก6พรรคในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลหนูก็ต้องนั่งดูไลฟ์นั้นทั้งหมดเล่าเร็วๆก็คือสมมติตื่นมาตอนเช้าใช่ไหมคะต้องดูรายการตั้งแต่เช้าดูเรื่องเล่าเสร็จระหว่างนั้นก็อ่านหนังสือพิมพ์ระหว่างนั้นมีการแถลงอะไรเราก็นั่งดูไลฟ์แถลงมาเดี๋ยวนี้มันก็จะมีไลฟ์แล้วไงคนที่อ่านข่าวเนี่ยคือตั้งแต่เช้าตื่นมาอย่างตูนตอนนี้ตื่นกี่โมงแล้วแต่ลูกตื่นตูนตอนนี้มีลูกน่ารักมากเลยก็ประมาณตื่นประมาณตี 5ได้ไหม6 โมงไม่แล้วแต่อาจจะประมาณ7อะไรอย่างเงี้ย7 โมงเช้าตื่นมาเสร็จคุณทำอะไรดูข่าวตื่นปุ๊บยังงวงเงียอยู่เลยสิ่งที่ทำคือก็เปิดข่าวดูก่อนแล้วก็เริ่มเก็บข้อมูลต่างๆนานาใช่ดูข่าวกินกาแฟกินข้าวอะไรไปด้วยดูข่าวไปด้วยพอดูข่าวจบใช่ไหมคะหรืออาจจะย้อนดูที่เราตกไปเนาะอ่านหนังสือพิมพ์ระหว่างอ่านหนังสือพิมพ์สมมติว่ามีไลฟ์อะไรสำคัญที่ต้องดูก็เปิดดูไปด้วยเช่นอาจจะอ่านหนังสือพิมพ์อยู่แล้วก็มีแถลงข่าวก็เปิดไปด้วยบางทีถ้าแถลงแล้วมันละเอียดมากจดวางไปจดไปแถลงไปอ่านไปไม่มีใครช่วยย่อยข้อมูลให้หรอก่อนเราเกิดบางทีบางมุมเราอาจจะขาดไงมีพี่คัดคือสุดท้ายแล้วอะค่ะอย่างสคริปต์เนี่ยที่ทำมาเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะเป็นสคริปต์ที่แต่ละโต๊ะทำมาแต่บางทีเนี่ยเราอยากจะเข้าใจให้ลึกไปกว่านั้นเขาเขียนคำเนี้ยพูดแบบเนี้ยเราอาจจะไม่ได้เข้าใจมันทั้งหมดแต่ถ้าเราฟังทั้งหมดเรารู้ว่า
น้ำเสียงในการพูดเป็นยังไง อ๋ออ่ เรารู้บริบทเฮ้ยระหว่างคนนี้พูดคนนี้สกิปอะไรอย่างเงี้ยหรือคนนี้จริงๆไม่มีคิวพูด ขอพูดนะครับวันนี้ก็เหมือนพาไพรพลไปศึกอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้มีคนเราจะได้รู้ว่าอ๋อระหว่างนั้นที่กำลังพูดเนี่ยคนนี้เขาพูดมาเขาขอพูดเพิ่ม ซึ่งไอไฟล์ทั้งหมดเนี่ยผมเห็นแล้วน่าสนใจตรงที่ว่ามีแม้กระทั่งโพสต์ของ Facebook ใช่ใช่ Facebook ของพรรคอื่นต่าง อ๋อ ๆนะครับ ใช่ ซึ่งจะอยู่ในนี้ด้วย อันนี้ก็ถือเป็นไฟล์ ตูนอธิบายอย่างอันเนี้ยตูนเรียกว่าสคริปต์ดิบใช่ไหมคะคือเป็นเลขข่าว RD ก็ย่อมาจากเรื่องเด่นเป็นสคริปต์เรื่องเด่นใช่ไหมอันเนี้ยบอกทีมงานว่าไม่ต้องเขียนปริ้นมาเลยเดี๋ยวอ่านเองจากโพสต์เอาอย่างอันเนี้ยมันวิ่งเข้ามาเพราะว่าล่าสุดเขาเพิ่งโพสต์ระหว่างเราอ่านข่าวอยู่ในรายการทีมงานก็วิ่งเข้ามาแบบนี้เลย เราก็จะเห็นแล้วก็อ่านแบบนี้เลยส่วนอันที่รู้ก่อนอ่านก่อนตูนก็จะแบบไฮไลท์เยอะมากเป็นมนุษย์ที่มีไฮไลท์เยอะมาก สรุปภาพรวมก็คือว่ามันจะทำงานง่ายต่อเมื่อคุณเข้าใจแล้วว่าทั้งทะเลมันมีข้อมูลเยอะแค่ไหน ใช่แล้วความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้ว่าทำงานโดยที่ยึดเอาสคริปต์เป็นยังไงแล้วเรามาเติมสคริปต์อย่างเดียวไม่ใช่นะแต่ว่าการวางรันดาวก็คือโครงหลักเหมือนกับถ้าเป็นหนังไปแล้วก็คือสตอรี่บอร์ดใช่ไหมคะรันดาวเนี่ยคือรายการข่าว1รายการเนี่ยเห็นไหมเบรก1เบรก2เบรก3รันดาวเนี่ยตูนร่วมวางกับทีมงาน ถึงขนาดว่าถ้าสมมติเราจะเอาเรื่องเนี้ยเราเอาอะไรขึ้นก่อนต้องไปสัมภาษณ์ใครเพิ่มไหมหรือเอามุมไหนที่น่าสนใจมาต่อ ขอถามนิดนึงจากตอนเช้าที่มาเนี่ยไอ้ที่อ่านข่าวฟังจดถึงกี่โมง ไม่มีถึงกี่โมงมันทำงานตลอดไม่ได้หยุดอะค่ะ ก็คืออยู่ที่บ้านแต่อยู่ที่บ้าน ใช่ แล้วมาสตูดิโอที่นี่กี่โมงสำหรับการจัดเรื่องเด่นเย็น บ่ายโมงประชุมบ่ายโมงเนี่ยประชุมทีมบกของช่อง3ใช่ไหมคะบกก็จะเล่าสมมติโต๊ะเศรษฐกิจสังคมอาชญากรรมก็จะเล่าว่ามีข่าวอะไรยังไงพอประชุมเสร็จปุ๊บเสร็จวงของบกเสร็จก็จะเป็นวงของทีมเรื่องเด่นที่เราจะมาวางรันดาวกันนี่แหละว่าเราโอเคเรามีข้อมูลจากบกและจากโต๊ะแต่ละโต๊ะแล้วว่ามีอะไรยังไงบ้างเขาไปทำอะไรกันมาบ้างแล้วเราต้องการอะไรหรือเราจะเรียงยังไงตรงนี้แหละที่ตูนจะวางรันดาวกับทีมเป็นแบบนี้ ตอนประชุมกับทีมเรื่องเด่นไหนเริ่มกี่โมง ประมาณบ่ายโมงกว่าๆเกือบบ่าย2อะค่ะก็คือพอประชุมกับบกเสร็จปุ๊บก็ประชุมทีมเรื่องเด่นต่อเลยนี่เลยเป็นเหตุผลว่าเราต้องรู้ทั้งหมดของวันนี้อย่างน้อยต้องรู้โครงแล้วก็ต้องรู้รายละเอียดบางอย่างก่อนแล้วเพื่อจะได้วางได้ ประชุมเสร็จแต่งหน้าก่อนเลยระหว่างแต่งหน้าก็ใส่หูฟังนู่นนี่ไปด้วยฟังข่าวฟังอะไรที่เรายังฟังไม่หมด เช่นถ้าเป็นบ่าย3ก็ฟังหวยใช่ไหม ใช่ เฮ้ยระหว่างแต่งหน้าพอดีอันนี้เรียงตามเวลาเลยตามเวลา เร่งด้วยมีช่วยเร่ง รู้เวลาด้วยเป๊ะ รู้เป๊ะนางเป๊ะเอาแต่งหน้าไปฟังข่าวไปแต่งหน้าไปฟังข่าวไปแล้วไงต่อ พอแต่งหน้าเสร็จแต่งตัวเสร็จใช่ไหมคะก็ขึ้นมานั่งที่หน้าคอมที่โต๊ะทำงานตัวเองก็จะมีสคริปต์มาบ้างแล้วเวลานั้นสคริปต์ก็จะมาไม่เยอะเหตุผลว่าเราเลยต้องมีสคริปต์ดิบเอาไว้กองหนึ่งเอาไว้อ่านก่อนแล้วระหว่างนั้นก็จะมีคอมพิวเตอร์ซึ่งเข้าถึงระบบภาพของช่อง3ได้ก็จะนั่งไล่ดูภาพไหนที่เราอยากรู้อย่างเช่นวันเนี้ยเพื่อไทยเขาเดินไปก้าวไกลเขาเดินไปยังไงหรือวันไหนมีม็อบมาตรงไหนอะไรยังไง หมายความว่าภาพข่าวที่จะใช้ในการเปิดตอนรายการตูนก็จะได้ดูก่อนปะ ใช่ค่ะยกเว้นบางอันที่มาไม่ทันก็มาดูเอาพร้อมกัน เฮ้ยดูจากรันดาวเนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่าการจัดไดนามิกหรือว่าความเข้มข้นของข่าวเนี่ยเหมือนจะจัดให้ข่าวเข้มข้นอยู่แรกๆก่อนแล้วหลังๆเหมือนจะเป็นข่าวอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ทุกวันไหมครับที่เป็นข่าวดาราอยู่ด้านหลังข่าวเบาๆจะอยู่ด้านหลัง ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรข่าวการเมืองมันมาไงพี่ครับอย่างวันเนี้ยเพื่อไทยแถลงเพิ่มอีก6 พรรคจะตั้งรัฐบาลอุ้งอิงแพทองธารไปคุยกับก้าวไกลอย่างเงี้ยคนก็อยากรู้อ่ะเราก็ขึ้นด้วยการเมืองก่อนเลย พอเวลาเราเข้ารายการเนี่ยคำที่คุณพูดมันยาวมากเหมือนคุณคนนี้พูดเสร็จคนนี้ก็สวนกันไปกันมาแต่สคริปต์มันไม่ได้ยาวขนาดนั้นตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นแค่คีย์เวิร์ดต่างๆเราทำงานกับคีย์เวิร์ดตรงนี้ยังไงอะ ส่วนใหญ่แล้วเอาจริงๆเลยนะตุนไม่ค่อยโปรยตามที่สคริปต์เขียนคือสคริปต์อะเขียนจะมีมาเลยว่าโปรยอันนี้คือโปรยเนี่ยโปรยหัวเห็นไหมโปรยหัวและนี่ก็คือเนื้อแต่ส่วนใหญ่ตุนไม่ค่อยโปรยตามนี้หรอกค่ะตุนจะโปรยตามความเข้าใจของตัวเองหรือบางทีมันลิงก์สมมติว่าพี่โค้ดอ่านใช่ไหมข่าวที่แล้วไม่เอาละพี่โค้ดอ่านมาถึงตรงเนี้ยไอ้ตรงนี้ของตุนอะลิงก์ตรงข้างล่างเนี่ยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเอาเรื่องเนี้ยไปเล่า ตรงนี้นี่มันมีสีฟ้ากับสีเขียวนะครับสีฟ้าเนี่ยจะมีแบ่งไหมครับว่าของคนอื่นหรือว่าเป็นของเราหมดเลย ของตูนหมดเลย นี่คือของแล้วสีเขียวกับสีฟ้า ต่าง มัน กันยังไงใช่ไหม อืม เป็นเทคนิคของตัวเอง สีฟ้าจะใช้แบบชื่อสถานที่ชื่อคนอะไรเวลาที่เราแบบจะสแกนไวๆอ่ะสมมุติเราจะสแกนไวๆเฮ้ยวันนี้ใครไปที่นี่บ้างวราวุธตอนแรกต้องไปกระทรวงทรัพย์แต่ไม่ไปงานวันเกิดพลเอกประวิตรมูลนิธิป่ารอยต่อ ใช้สีในการแยกเรื่องทีนี้เวลาดูกระดาษก็จะหาไม่ได้แบบลกเราจะรู้เลยว่าอะไรอยู่ตรงไหน ใช่ อย่างนี้เห็นไหมรู้เลยว่า
รถเบนซ์ G300 ใช่เพราะมันเป็นชื่อที่มันไม่คุ้นปากสีเหลืองก็จะเอาไว้ไวๆรถเบนซ์ G300 แต่อย่างอื่นที่ตูนไม่ต้องเขียนเพราะว่าอย่างเงี้ยกระทรวงทรัพย์เพราะว่ารู้อยู่แล้วไม่ต้องดูสคริปต์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ย อ๋อ มันเป็นคำที่เรารู้อยู่แล้ว ติดอยู่ในหัว ใช่แล้วก็เอาไว เห็นมีใช้ปากกาวงด้วยนี่เป็นฟังก์ชันไหนคะอันนี้ ๆก็ให้รู้ว่าอันเนี้ยเป็นภาพอะไรก็วงเพื่อให้รู้ให้ไกด์ว่าอ๋อโอเคถ้าขึ้นภาพนี้เขาพูดท่อนนี้ สมมติเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ต้องพูด แล้วพี่ไก่เนี่ยเข้ามาจอยด้วยขอเข้ามาจอยด้วยในเรื่องเนี้ยมันมีการแลกเปลี่ยนความเห็นกันอย่างเงี้ยเขาจะมีสคริปต์ของเขาเองไหมครับ มีค่ะทุกคนมีสคริปต์เหมือนกันคนละชุดแต่เราตกลงกันแล้วนี่ไงเขา6เป็นตูนอ่านอย่างเงี้ยแต่พี่ไก่ก็สามารถมาจอยกันได้ เพราะว่าเราทำงานมาด้วยกันตลอดตั้งแต่ประชุมด้วยกันระวังรันดาวด้วยกัน เราจะรู้อยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็จะช่วยกันเติมได้ แต่มีคนที่สมมติเหมือนเป็นข่าวหลักอ่ะอันเนี้ย แล้ว คนนี้เอาเรื่องนี้ไป ใช่ คนนี้จะมีไอเดียหรือจะมีมุกแซวหรือจะแซวเราอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเติมเข้ามาได้ ใช่ งานมันหนักแหละเรารู้ภาพรวมละแต่เราก็จะผัดกันเล่นโดแต่ละเพลง แล้วเสียงของผู้ประกาศข่าวที่เป็นผู้หญิงก็น่าสนใจนะ เพราะว่าจริงเป็นการฟังใช่ไหมบางทีพอฟังเสียงผู้ชายมาระดับหนึ่งพอเปลี่ยนมันจะแบบเปลี่ยนโทนเสียงอ่ะ กินหวานมั่งกินเปรี้ยวมั่งมันจะได้บาลานซ์ ใน1 ชั่วโมงมันบาลานซ์ในการฟังเกิดเราทำงานอยู่อะไรเงี้ยสังเกตไหมว่าผู้ประกาศข่าวที่ดังๆจะข้อ1เล่าเรื่องเก่ง ข้อ 2 จะมีน้ำเสียงที่จำได้คุณสุทธิชัยยุน สวัสดีครับครับเรื่องเด่นเย็นนี้ครับ แสดงว่าถ้ามีน้องๆที่ดูอยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากเป็นผู้ประกาศข่าว อยากเป็นพิธีกรคุณอาจจะต้องหาคาแรคเตอร์ในน้ำเสียงคุณหรือว่าวิธีการเล่า ถ้ามีก็ถือว่าชัดเจน อาจจะแบบว่าอ้าวแล้วครับวันนี้พรรคเพื่อไทยได้เดิน แต่ว่าจำได้นะไอ้ผู้ประกาศคนนั้นไงที่มันตลอดเวลา ก็จะมีไม่กี่งานนะแบบได้ทำไม่กี่วันแล้วก็ออก เอาเรื่องต่อไปแต่จะเตรียมเสร็จมาออนเซตนั่งตรงนี้กี่โมง แล้วแต่ว่ารายการเลทไหมแต่ส่วนใหญ่จะเข้ามาประมาณ10 นาทีก่อนเข้ารายการรายการจริง ๆ เลยอ่ะที่ไม่เลทเลยอ่ะคือ4 โมงครึ่ง 16:30 นาทีฉะนั้น 16:20 ก็จะมาแหละ มานั่งรอ มานั่งเรียงสคริปต์ เรียง แล้วก็นัดกับข้างในนัดคิวข้างๆที่เป็นห้องคอนโทรลใช่ไหมคะก็นัดคิวบางอย่างตกลงภาพไอ้ข่าวอย่างเงี้ยเราจะรู้เพราะว่าเราทำงานร่วมกันกับทีมงานตลอดใช่ไหมแล้วมีกลุ่มไลน์ที่สื่อสารกันเราจะรู้ว่าบางข่าวเนี่ยภาพยังไม่มา เราก็จะถามว่ามาหรือยังถ้ามาจะเอาข่าวนี้ขึ้นมาก่อนเลยหรือบางทีภาพเนี้ยอยากเล่นแต่ยังเซ็นเซอร์ไม่เสร็จยังเบลอไม่เสร็จก็ต้องเช็คจะได้รู้ว่าโอเคตอนเนี้ยของที่หน้างานมีอะไร จะได้หยิบอันที่มันดีที่สุดมาเล่น แล้วอะไรที่ต้องเซ็นเซอร์บ้างครับ อุ้ยเยอะเลยค่ะคำหยาบ อ๋อบ างทีใบหน้าเยาวชน อะไรอย่างเงี้ยก็หรือว่าภาพหวาดเสียว แสดงว่าคนที่ได้รูปได้ข่าวมาก่อนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าหยิบรูปมาส่งได้เลย จะมีส่วนที่คนที่เป็นกรอง อย่างในกรุ๊ปไลน์เราก็จะเห็นเลยมันจะมีห้องส่งข่าวจะส่งเข้ามาว่า จังหวัดนี้เกิดนี่ถ้าเราเห็นแล้วเราสนใจ หรือทีมงานเห็นแล้วสนใจ เราคุยกันในกลุ่มทีมงานของเราแล้วว่าเราจะเอาก็ต้องไปสู่กระบวนการว่าภาพไหนใช้ได้บ้าง เสียงตรงไหนดี ถ้าเสียงดีจากภาพสมมติว่าภาพยาวๆก็ไปตัดเสียงช่วงนั้นที่ดี เพื่อเอามาปล่อย มีเรื่องลิขสิทธิ์ไหมครับ ลิขสิทธิ์นี่มีสิเพราะว่าเราถ่ายเองถ่ายทำเอง อ๋อนี่คือเราเป็นนักเป็นซอสของเราทั้งหมดเลย มีบ้างถ้าหากว่าเราจะไปใช้อะไรที่มันไม่ใช่นักข่าวเราทำอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องแต่ว่ากระบวนการก็จะยาวก็ต้องไปติดต่อก่อนว่าขอใช้ภาพได้ไหมอะไรได้ไหม ตูนนั่นตรงนี้ตูนอธิบายหน่อยว่าตรงนั้นมันคืออะไรกล้องมันจะอยู่ตรงไหนจอไฟอะไรมัน ไฟเยอะมาก มันเยอะไปหมดเลยจอมันมีอันนู้นด้วยมีจออะไรทำงานยังไงตูนนั่นตรงนี้มันคืออะไรบ้างไหนเล่าให้ฟังหน่อย คือที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยค่ะฉากเนี่ยมันใช้หลายรายการข่าวโต๊ะกลมตรงนู้นคือโหนกระแส อ๋อพี่หนุ่มนั่งดูนะพี่หนุ่ม พี่หนุ่มกับพี่หมวยก็จะโต๊ะนี้เหมือนกันนั่งเสร็จพี่หนุ่มก็จะลุกไปโหนกระแสอยู่ตรงนู้นส่วนตรงเนี้ยเรานั่งเนี่ยคือกล้องมันก็จะสามารถ move ไปได้หมดไฟเนี่ยถูกจัดเอาไว้แล้วฟิกสำหรับโต๊ะนี้ฟิกสำหรับโต๊ะนั้น ไฟเนี่ยไม่ได้ย้ายไฟจะฟิก ไม่ได้ย้ายยกเว้นว่าอาจจะหันค่ะสมมติว่ามีรายการอะไรที่ไปใช้กรีนสกรีนตรงนู้นอ่ะกว้างๆนั้นอ่ะ แล้วก็หมุนไฟไป ใช่ก็หมุนไฟไป หลายคนอาจจะเอ๊ะทำไมไม่แบ่งแต่ละรายการแต่ละห้อง เพราะว่าน้ำหนักของกล้องครับแล้วก็ราคาของกล้อง ถูกต้อง ทำให้ระบบที่เขาจะต้องเสียบลายเอาไว้ แล้วก็มีห้องที่จะคอยเช็คเสียงนะครับห้องอัดเนี่ยมันอยู่ในโซนนี้ดังนั้นพยายามใช้วิธีการหมุนเอา อย่างเรื่องเล่าไปอยู่ชั้น 10 แล้ว อืม ย้ายบ้านย้ายไปแล้ว อันเนี้ยกี่รายการตรงห้องเนี้ย ก็เกือบทั้งหมดนะคะรายการข่าวเกือบทั้งหมด เที่ยงโหนเรื่องเด่นพี่กิตติ นี่แล้วผมเห็นจอตรงนั้นคือจออะไรตูนเห็น virtual cam 1 2อุ้ยนัตตี้กับเอ็ดดี้อยู่บนจอ อันนี้จะเป็นของทีมงานไว้ดู แต่ของผู้ประกาศเนี่ยดูจริงๆมันจะมีกล้อง3ตัวจับเราอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็จะมีจอ2จอก็จะแบ่งจอนึงเป็นโปรแกรมอีกจอนึงเป็นภาพจริงอะไรอย่างเงี้ยเราจะขอดูภาพก่อนได้สมมติขึ้นสดอยู่ตอนเนี้ยเราเป็นพักเบรกโฆษณาอยู่แล้วเราอยากดูข่าวต่อไปอยากดูภาพเป็นยังไงขอดูภาพหน่อยก็จะเอาอีกจอนึงขึ้นให้ดูได้ลืมไปมีจอตรงนู้นอีกจอใหญ่ตรงนู้นอีกเอาไว้สมมติว่าแบบมีภาพสดอีกอันนึงซึ่งแบบอยากรู้ว่าภาพเป็นยังไงสมมติมีม็อบมาอยากเห็นภาพม็อบอยู่ตรงไหนขึ้นมาเลย ขึ้นนี่ได้ ขึ้นตรงนู้นเล ตอย นนี้ม็อบเสื้อน้ำเงินก็ได้คนเดิน
ยังอยู่ธีมเดิมรักษาคาแรคเตอร์ รายการสดอะที่ยากสุดคืออะไรความอ่านข่าว การนำเสนอที่ต้องทันต่อสถานการณ์ และไม่ผิด เพราะข่าวมันมาเร็ว ใช่ ก็ต้อง ใช่ ตรวจเช็คให้มันถูกต้อง คือมันจะเป็นการตัดสินใจที่แบบเฮ้ยอันนี้ได้มาเฮ้ยถูกหรือเปล่า เราก็จะต้องถามกันอย่างเงี้ยทุกครั้งเฮ้ยเล่นเลยไหมหรือยังไงหรือจะเช็คก่อนหรืออะไรดีอะไรอย่างเงี้ยช้าเดี๋ยวก็ไม่ทันแล้วเวลารายการจะหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือการตัดสินใจยากสุด เคยมีความผิดพลาดไหมที่มันเป็นเรื่องเทคนิคที่แบบสอนเราแบบอันนี้แหละ เยอะมากหูบรรยายไม่หมดเยอะเยอะ มีอะไรบ้างเล่าให้ฟังกันดิ เบสิกก็อ่านผิด เฮ้ยแต่คือมันเกรงเหมือนกันเนาะเวลาอ่านผิดอ่ะมันอันนี้เห็นบอกก่อนว่าเห็นใจนักข่าวคนผู้ประกาศข่าวทุกคนนะมันเกิดขึ้นได้จริงๆพวกมันแบบ มันสด มั มันไม่ใช่รายการที่ถ่ายเหมือนอันอย่างรายการที่เราดูอยู่เนี้ยที่คุณดูอยู่เนี่ยคือเป็นรายการที่ถ่ายเสร็จปุ๊บจะมีเอดิเตอร์ที่คอยดูแล้วก็สมมุติเราพูดผิดแล้วก็จะมีการตัดต่อแต่นักข่าวคือสดนะ คือสดอย่างนี้ไม่ว่าสดไม่ได้แบบก้มหน้าอ่านไปตามสคริปต์ว่าแต่คือมันอ่านไปคิดไปเฮ้ยภาพได้เมื่อกี้ทีมงานจะรู้เลยทีมงานที่คือมันอ่านไปคิดไปอันนี้พอไหมเอาตอนนี้เราคิดว่าสดแล้วล่าสุดมีสดใหม่ มาสดกว่าจะเอาเลยไหมงั้นไอ้ที่เราอ่านอยู่เราจะม้วนจบยังไง ต้องสรุปให้ทันเพราะตรงนู้นจะขึ้นแล้วแถลงจะมาแล้วมันเหมือนมันคิดหลายอย่าง หรือบางทีสื่อสารไปภาพไม่มาภาพผิด อ่านไปไม่ใช่ภาพนี้ไม่ใช่กราฟิกนี้อะไรอย่างเงี้ยมันทำหลายอย่าง แสดงว่าระหว่างที่ตูนกำลังอ่านแบบว่าอ่านน้ำเสียงอย่างเป็นทางการอยู่ท่าทางที่อยู่จริง ๆ อาจจะเป็นแบบอย่างนี้แล้วคุยกับทีมงาน บ่อยมากตูนอาจจะแบบอ่านอย่างนี้อยู่ใช่ป่ะาน ลองตัวอย่างให้ดูสักอันหนึ่ง ขณะนี้นะคะนักข่าวพยายามติดต่อไปที่คุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพักนะคะแต่เดิมเนี่ยมีกำหนดที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แต่ว่าไม่ได้ไปนะคะไปอยู่กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่มูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ ก็ดูไบโพล่าอยู่นะ จริงๆแล้วไบโพล่าอีกรอบนึงก็คือพอเขาน่ะ พอกล้องตัดกลับมาบอกว่าเอ้ยกลับมาห้องส่งปุ๊บก็ต้องกลับมาเรียบร้อย เอาเมื่อกี้คุณดูว่ายากขนาดไหนนัดลองอ่านดิถ้าคุณอ่านข่าวนี้ให้พี่นัดหน่อย เอาเลย ช่วงถามตอบในการแถลงข่าวจับมือ ตั้งรัฐบาล อ่านหนังสือไม่แตกด้วย เนี่ยรัฐบาลเนี่ยมาได้ตั้งพวกมึงเนี่ยอ่านไม่ออกเนี่ย อันนี้ตัวเองแย่ส่วนหนึ่งแล้ว อันนี้ขอปกป้องตัวเองคือน้องตูนขีดไปเยอะ และขีดทับคำผมว่าป้องตัวเองจับมือตั้งรัฐบาล เอาอันง่ายๆไหมเดี๋ยวนะ ง่ายๆหน่อย อันนี้ไหมอันนี้ง่ายไม่มีขีด ไม่มีขีดลอง ลองหน่อยพี่นัท ไม่มีข้ออ้าง ไม่มีข้ออ้าง แบบช่อง3เลยนี่ อุ้งอิงเลยตั้งแต่อุ้งอิงเลย โดยช่วงเวลาอันนี้ลิ้นครับมาโดยช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกานางสาวสงกรานต์จินวัฒน์โอ้ยยากว่ะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคพร้อมนายแพทย์ชลนาถสีแก้วหัวหน้าพรรคนายภูมิธรรม เฮ้ยอันนี้ไม่แปลกเพราะว่าถ้าเป็นผู้ประกาศมืออาชีพ เขาจะเจอกับชื่อของนักการเมืองอะไร อันนี้พูดถึงข่าวเรื่องเด่นเย็นนี้ลองจำลองเหตุการณ์หน่อยว่าถ้าคุณจัดข่าวเช้าคุณต้องตื่นกี่โมง เรื่องเล่าใช่ไหมคะ อืม อย่างที่เคยมาแทนพี่ใบเนี่ยตื่นตี 2:30 แล้วมันต้องมีประชุมก่อนด้วยไหมอ่ะ อุ้ยไม่มีสิทธิ์ประชุมเลย เรื่องเล่าคือข่าวเช้าไม่มีสิทธิ์ประชุม ซึ่งไบค์ก็ต้องตื่นตี 2:30 ตี ประมาณนั้นน่ะไม่เกินนี้หรอก 3ผมเคยเล่นฟีฟ่ากับโตศักดิ์สิทธิ์นะครับมีผมเพื่อนๆโตเฮ้เสียงโทรศัพท์โตดังตี 3นี่ทุกคนแป๊บนะเดี๋ยวนอนแล้วได้ไบค์คงแบบยังไม่นอนหรอคะเล่นเกมหรอคะเพราะว่าตี 3ไบค์ต้องตื่นแล้วอะอันนี้คือข่าวเช้าแล้วไงต่อก็จะเหมือนกันแต่ว่าต้องเริ่มเช้า เริ่มเช้าแต่ว่าของเรื่องเล่าเนี่ยโอกาสที่มันจะมานั่งคืออย่างของเราอะเย็นอะเราได้ดูข่าวทั้งวันแล้วไงเราเตรียมตัวมาทั้งวันของเช้าเนี่ยทำการบ้านจากการอ่านอย่างเดียวค่ะหนังสือพิมพ์คือมาถึงปุ๊บเนี่ยอย่างตูนมาใช่ป้ะเช้าก็คืออ่านหนังสือพิมพ์ไล่อ่านหนังสือพิมพ์ให้จบกี่ฉบับจบเสร็จปุ๊บทีมงานก็จะเอาสคริปต์มาตั้งซึ่งหนากว่านี้เยอะ เอามาตั้ง หนากว่านี้ขนาดไหน หนากว่านี้หรอ เพราะเรื่องเล่าคือ2 ชั่วโมงครึ่งป่ะ ถ้าวันธรรมดา2 ชั่วโมง 20ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ 10 โมง 15 ถึง 2 ชั่วโมง แต่อย่างวันเสาร์เป็นวันที่สคริปต์เยอะที่สุดข่าวเยอะที่สุดเพราะว่าข่าวมันเยอะพอมาตั้งทีคือแบบสูงกว่านี้อีกอะหนูเคยแบบเครียดมากแรกๆอะแรกๆที่มาอ่านอะเครียดมากอ่านยังไงก็ไม่มีทางทันพี่ยุทธบอกว่าน้องไม่ต้องเครียดเพราะมันไม่มีทางอ่านทันน้อง อ้าว นึกว่าจะให้กำลังใจ ตำราจากพี่ยุทธคือแบบ งงปะ ไม่ต้องเครียดตูนไม่ต้องเครียดยังไงก็ไม่ท ปล่อยวางแล้วปล่อยวาง ำเจอพี่ ไม่แล้วมันไม่ทันจริงๆมันไม่มีทางทันจริงพอไปในรายการบางทีพี่ยุทธก็หันมามีกองนึงตั้งอยู่ตรงเนี้ยยังไม่ได้เคลียร์ออกมาคือบางทีเราไม่ได้อ่านแต่แบบอย่างน้อยเราต้องกวาดตาไวๆแล้วเรียงนี่ข่าวอะไรเรียงไว้แยกหมวดคืออย่างน้อยพี่ยุทธพูดถึงอะไรตูนต้องค
คว้ามาตะกุยมาให้ได้ ให้ถูกกอง ให้ถูกกองและถูกข่าว บางทีพี่ยุทธก็หันมาน้องกองนี้พี่ยังไม่ได้เรียงเลยดูดิ ในรายการ บัฟเหรอบัฟ จริง เอิ จริ ด ง ด้วยเอิดด้วย จริง นี่เอิดด้วย แล้วทำไงอ่ะอย่างนี้คือการอิมพอไวส์บ้างเหรอคือไม่ต้องจัดคำให้มันสวยแต่ว่ามันเป็นประโยคที่เราคิดว่าเราเล่าแล้วคนเข้าใจ ใช่ค่ะ ในหัวข่าวแบบนี้ ใช่ แล้วเราก็หารายละเอียดเติมค่อยๆเติมเข้ามา ไม่หรอกแต่คำว่าพี่ยังไม่ได้อ่านเลยน้องของพี่ยุทธอะแกรู้อยู่แล้วทั้งหมดเพราะว่ามันก็คือการมาจากการตามข่าวอยู่แล้ว แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะมีรายละเอียดอะไรอย่างอื่นแต่โครงรู้อยู่แล้วบางทีนะไม่ได้อ่านเลยทั้งคู่ อย่างเงี้ยสคริปต์คือว่างเปล่าไม่มีรอยขีดอะไรเลยเพิ่งอ่านทั้งคู่ แล้วก็ช่วยกันในขณะที่พี่ยุทธกำลังไล่ย่อหน้านี้อยู่ ตูนก็รีบกวาดตามองอันอื่นๆแล้วก็รีบมาช่วยให้ทัน เพื่อที่ว่าบางทีเราจะได้ไม่ต้องอ่านทั้งหมดไงคะจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะกระชับอะแต่ตูนก็ต้องรีบอ่านให้ทันแล้วสลับกันมาช่วยอะไรแบบเนี้ยโดยที่ไม่ได้นัดกันก่อนด้วยนะ หาจังหวะเข้ากันเอาเอง อย่างนี้แสดงว่าถ้าใครอยากจะทำอาชีพผู้ประกาศนะ คุณอาจจะต้องฝึกพูดจาให้เป็นภาษาข่าวเป็นธรรมชาติ เพื่อเวลาที่คุณต้องด้นสด มันจะได้เป็นภาษาธรรมชาติที่ออกมาจากปากคุณ เพราะถ้าคุณพูดเหมือนอยู่วงเล่ากับเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วติดอยู่ตลอดเวลา คือตูนอะมาจากการเป็นผู้ประกาศยุคเก่าอะยุคทีวีอนาล็อกมาก่อนสมัยนั้นอะมันไม่มีการเล่าข่าวคืออาจจะมีแต่ไม่แพร่หลาย เพราะฉะนั้นยุคก่อนเราเคยชินกับการที่แบบสมมติเราพูดถึงปปชสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเรารู้เลยว่าชื่อเต็มคืออะไรแล้วเราคุ้นเคยอยู่แล้วไงมันมาจากการอ่านข่าวที่อ่านแบบฟอร์มอลอะ รู้หมดปปชคืออะไร ใช่ อะไรหม พอ ด เราเล่า นี่หน้าตารู้แต่ปอกุ้งเผา ใช่ปปชป้อมปราบอะไร ป้องปราบ คือแบบพอน้องพูดแบบโอ้โหถ้าเราพูดคือติดขัดแน่นอนมันต้องสะดุดอะไรสักอย่างอ่ะ ไอ้มันพี่อยากรู้อะเห็นกับพี่ยุทธอะเหมือนแบ่งท่อนกันในยังไงอะ ต้องสะกิดกันไหมเหมือนแบบ เพราะว่ามันดูแบบ ทำการ์ตูน มันดูเข้าล็อกกันมากเลยพี่ยุทธกับไบร์ทหรือพี่ยุทธกับตูนมันดูเข้าล็อกกันมากว่ามาริโอเป็นไงตูนมาริโอมาตามนัดใช่ไหมเขายังไงแล้วคือเหมือนตูนก็อ่านเสียบกับพี่ยุทธเลยอะเราไม่เข้าใจว่าเตียงมันยังไงอะ ก็ต้องดูจังหวะ ดูยังไงอะ ไม่รู้เหมือนกัน ก็ต้องมาดูเอาแรกก็จะมีแบบเหลื่อมจังหวะกันเยอะกว่านี้ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเก็ตแต่บางจังหวะก็ยังอ้าวหนูนึกว่าพี่จะให้หนูอ่านตรงนี้อ้าวพี่อ่านต่อ ก็มี เว้นมันมีช่องไฟแบบพิเศษไหมเรากะว่าถ้าเกินประมาณสัก อันนี้บางจังหวะ วิ2 วิเราจะรู้แล้วว่าตรงเนี้ยเขาเว้นให้เราละ ใช่บางจังหวะรู้หรือว่าดูจากองศาการหันตัวนิดนึงก็รู้ละ น้ำเสียงลงท้ายประโยคนี้มีไหม สมมตินะทนายรณรงค์แก้วเพชรอย่างเงี้ยตูจุลุประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม วันนี้พาน้องอะไรไปร้องเนี่ย อ๋อพี่ยุทธถ้าขยับตัวก็คือ มุมบางทีมันรู้จากแบบมุมองศามันต้องหลายอย่าง เพราะจริงๆอย่างที่บ้านน่ะพี่จอยชอบเปิดทิ้งไว้ให้ฟังแล้วพี่จอยก็จะชอบแซวว่าแบบโอ้ทำงานกับพี่ยุทธน่าจะเหนื่อยนะเพราะบางทีก็ไม่รู้ว่าพี่ยุทธจะโยนอะไรมาให้คนที่รับก็ต้องแบบพึบพับเปลี่ยนข่าวตามให้ทันอย่างนี้บางอย่างใช่ไหม ใช่ซึ่งบางทีก็หาไม่เจอหนูบ่อยเลยที่แรกๆอ่ะไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนอ่ะคือเรียงไว้แล้วแต่แบบการเมือง4 ปึ้งมันอยู่ตรงไหนใน4 ปึ้งนี้นึกออกปะคือถ้าข่าวที่มันมีหมวดหมู่ในการเมืองอ่ะก็โอเคได้อันนี้พักนี้อันนี้พักนี้อย่างเงี้ยได้แต่ถ้าแบบคนที่มาแบบลอยโดดๆอ่ะบางทีเราก็ไม่รู้ไปเรียงไว้ตรงไหนหาไม่เจอบางทีก็อ่านของพี่ยุทธนั่นแหละก็มี ลองพี่ยุทธ แอบอ่านเลยอะไรเงี้ย โดยปูพรมยึดรถได้65 คัน แต่ว่าขณะที่ตรวจสอบเนี่ย1 ในรถที่สวมทะเบียนอยู่ในความครอบครองของคุณมาริโอเมาเลอร์ นักแสดงเดี๋ยวพี่ยุทธก็มาเสียบตอนแล้วเขาจะรอเราจังหวะเราใช่ไหมว่าจริง เขาดีดึงเหมือนกันนะ เฮ้ยยากมากเลยเนาะเป็นอาชีพที่ยากมากเลยเนาะ ซึ่งนำมาสู่คำถามที่อยู่ในใจผมตั้งแต่เริ่มว่าได้หยุดบ้างไหมเนี่ย ได้หยุดตอนนี้ทำงาน 6 วันหยุด 1 วันค่ะ นี่กรรมกรข่าวชัดๆเลยก็เหมือนที่พี่ยุทธบอกเลยกรรมกรข่าว ไม่แล้วมีคนถามหนูด้วยนะว่าทำไมไม่ทำ7 วันน่ะจริงในทีมงานมีคนถามว่าทำ7 วันสิเราไม่ไหวแล้ว มาสู่คำถามต่อไปที่น่าสนใจ คือ ตูนเรียนอะไรมา ตูนเรียนนิเทศจุฬาแต่ว่าตูนไม่ได้เรียนงานข่าวคืองานข่าวเนี่ยที่นิเทศจุฬาเขาจะเรียก JR journalism ใช่ป่ะตูนไม่ได้เรียน JR หรือ MC ก็คือ MC เนี่ยจะได้ broadcasting อ่ะพวกจัดไฟยังไงตัดต่ออะไรยังไงซึ่งตูนไม่ได้เรียนตรงนั้นเลยเรียนวิชาพื้นฐานมากๆเพราะว่าตูนเรียน PR แอดโฆษณาอะไรแบบเนี้ยก็ไม่ได้เรียนทางนี้โดยตรง แล้วมายังไงอะ ตอนแรกเป็นแอร์อยู่พี่คัท จำได้ตอนแรกน้องเป็นแอร์ จำได้ แล้วทำไมตอนนั้นยังไงมาถึงมาเป็นผู้ประกาศข่าวอะ อันนี้อาจจะไม่จริงก็ได้นะ แต่สำหรับตูนน่ะตูนรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือเราเลือกชีวิตแบบไหน ความรู้อ่ะหาได้ ถ้าเราสู้ไม่ถอยสักอย่างยังไงก็หาได้เรามาตั้งใจทำงาน ขอความรู้จากคนอื่นตั้งใจทำได้ เพราะฉะนั้นวันนั้นที่จากเป็นแอร์มาสมัครก็คือความรู้เรื่องนี้ก็ศูนย์แต่คิด
มานานแล้วว่าอยากเป็นผู้ประกาศ ทำไมอ่ะมันมีอาชีพต้องเยอะทำไมอยากเป็นผู้ประกาศข่าวอ่ะ ตั้งแต่เด็กเป็นเด็กที่แบบเป็นตัวแทนโรงเรียนไปอ่านร้อยแก้วร้อยกลองโตว่าที่ศูนย์นรพจน์มาโดยตลอด แล้วก็เคยพูดกับเพื่อนอะวีอะเคยบอกว่าเนี่ยอยากเป็นผู้ประกาศ แล้ววันนั้นอะก็เบื่อวิถีชีวิตการเป็นแอร์เพราะว่ามันนอนไม่เป็นเวลา แล้วก็พอดีที่บ้านมีหลานก็แบบอยากอยู่กับหลานอะไรแบบเนี้ยตูนเริ่มรู้สึกว่าตูนอยู่กับวิถีชีวิตการเป็นแอร์ได้ไม่นาน ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปเรียนต่อตอนนั้นคิดอย่างนี้ว่าจะต่อโทพอดีว่าเพื่อนไปเห็นช่อง 5เปิดรับสมัครผู้ประกาศข่าว แค่นั้นเลยก็เลยลองดูขำ แล้วมันต้องมีวุฒิอะไรก่อนไหม ๆก็ปริญญาตรีไป หนึ่งมีอย่างอื่นไหมเช่นไปสอบต้องไปสอบอะไรก่อนไหม ไม่ได้ต้องมี requirement อะไรอย่างอื่น ก็คือตอนนั้นถ้าจะไม่ผิดรู้สึกว่านี่แหละจบปริญญาตรีอะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่ว่าเหมือนสมัยก่อนมันต้องมีใบ ใบผู้ประกาศ ต้องไปสอบ คือ อะไรปะ คือยุคนั้นน่ะคือกรมประชาสัมพันธ์เป็นคนดูแล แล้วในยุคที่ช่อง 5เขาเปิดสอบเนี่ยเมื่อ 12-13 ปีที่แล้วเนี่ยยังไม่ต้องมีใบ แต่เขาให้กรรมการของกรมประชานั่นแหละมาสอบเราเลย คือกระบวนการคัดเลือกผู้ประกาศของช่อง 5เนี่ยคัดเลือกเข้าไปจาก1,000 คนเลยนะได้ 2 คน คืออะไรโยนมีดเข้าไป แทงกันเนาะ ให้เหลือ2 คนไม่ผ่านการสอบหลายรอบมาก ไม่รู้กี่รอบเยอะมาก ทดสอบเขียนข่าว ทดสอบอ่านข่าว ทดสอบกับเนี่ยกรีนสกรีนให้รุ่นพี่ผู้ประกาศมาสอบ ให้กรรมการกรมประชาบกอะไรอย่างเงี้ยจำไม่ได้เลยว่ากี่รอบเยอะมากจนสุดท้ายได้มา2 คน 1,000 คนเหลือ 2 เราเป็น1 ใน 2 อีกคนนึงคือใคร น้องปรางปริยา น้องอีกคนนึงผู้ประกาศตอนนี้ยังอยู่ช่อง 5 ต้องเตรียมตัวยังไงเพื่อจะไปสอบให้ได้หรือจะไปขอจับสมัครงานนั้นเนี่ยสกิลที่ควรมีคุณมีอะไรบ้างตูน คือตูนว่ามันจบอะไรก็ได้นะ คือถ้าหากว่าจบการเขียนข่าวโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแต้มต่อ แต่จริงๆแล้วผู้ประกาศข่าวนี่คือมันจบกันหลากหลายมากเลยอะวิศวะสถาปนิกก็เยอะพี่ไก่วิศวะใช่ คือตูนว่าสำคัญกว่าคือสนใจงานข่าว พอรู้อยู่ก่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทักษะการสื่อสาร ความรู้พื้นฐานเนี่ยมีก็ดี แต่ไม่มีคืออย่างน้อยเราตั้งใจมาเรียนรู้เอาตรงนั้นได้ จำได้ว่าช่วงนั้นนะถ้าเอา10 กว่าปีก่อนตูนแอนเดอะแก๊งเพื่อนน้องสาวคุณน่ะยังดื่มกังเมากันยังไงฮะ ใช่ แต่พอตูนเริ่มเป็นผู้ประกาศข่าวตูนเหมือนหายไปเลย มันไม่มีเวลา มันหายไปไหนตูนชีวิตตูนทุนหายไปไหน10 ปีที่แล้วมันหายไปไหนฮะ ทำกันบ้านอย่างหนักตอนนั้นอยู่ช่อง 5 เนาะอ่านข่าวค่ำเนี่ยข่าวเข้า1 ทุ่มไปถึงสถานีตั้งแต่9 โมงเช้าอ่านหนังสือพิมพ์ จับประเด็นไล่ดูข่าวอะไรอย่างเงี้ยการทำงานข่าวตูนว่ามันต้องทุ่มเทอ่ะมันไม่สามารถที่จะแบบคุณเก่งมากมาถึงอ่านมูซัวๆมันไม่ได้อ่ะ อย่างนี้หมายความว่าตูนก็ไปเที่ยวแบบต่างจังหวัด 5 วันอย่างเงี้ยได้ปะ ได้ก็ลาก็ต้องมีคนมาแทน เอ้ยตอนแรกที่เราคุยกันว่า อันนี้คือผู้ประกาศคนที่วิ่งออกไปอันนั้นเรียกว่าอะไรนะ ผู้สื่อข่าว ผู้สื่อข่าวหน้าที่ของผู้สื่อข่าวคืออะไรอะ ผู้สื่อข่าวก็อย่างที่พี่เอสอธิบายนั่นแหละค่ะเป็นคนที่ไปตามหมายข่าวไปทำข่าวส่งเข้ามาที่ส่วนกลาง แล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยคืองานของผู้สื่อข่าว1 ชิ้น อันนี้ก็อีก1 ชิ้นนี่ก็อีกคนนึงแล้วแต่หมายวันนี้หมายมีอะไรอันนี้ไปอาชญากรรม อันนี้โต๊ะสังคม อันนี้โต๊ะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยค่ะก็อาศัยผู้สื่อข่าวแต่ละคนไปวิ่งข่าว คำว่าหมายคืออะไรตูน หมายข่าวก็คือหน่วยงานก็จะแจ้งมา ว่าวันนี้มีหมายที่ไหนหมายคือจุดที่คุณต้องไปถูกไหม ใช่ก็เรียกหมายข่าว คือถ้าพูดให้ตรงเนี่ยก็คือผู้สื่อข่าวกับผู้ประกาศข่าวทั้ง2 ตำแหน่งเนี้ยเราสามารถเรียกตัวเองว่านักข่าวได้ทั้งคู่ ผู้สื่อข่าวแต่ละคนก็จะมีความถนัดสกิลที่ไม่เหมือนกัน เช่นสายเศรษฐกิจเขาก็จะรู้เพื่อน ใช่ๆ หรือจุดที่เขาต้องไป เขาจะมีแหล่งข่าว เช่นอย่างสมมติว่าโต๊ะสังคมเขาก็จะแบบไปสมมติว่าวันนี้ผู้ว่ากทมคุณชัชชาติแถลงอันนี้โต๊ะสังคมโต๊ะสังคมก็จะมี PR ของกทมแจ้งหมายข่าวมา วันนี้ผู้ว่าแถลงนะคะบ่าย 2ศาลาว่าการกทม 2นะกี่โมงอย่างเงี้ยก็จะเป็นโต๊ะประจำแต่ว่าในยุคทีวีดิจิตอลเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากมันมีหลาย ๆ ที่ที่ไม่มีโต๊ะข่าวแล้วหมายความว่านักข่าวเป็นกองข่าวกองเดียว ไม่มีแยกสายไม่มีแยกโต๊ะ สุดท้ายก่อนไปตูนฝากหน่อยคนที่เขาอยากทำอาชีพแบบตูน ตูนไม่รู้งานอื่นเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะแต่ตูนว่าไม่ต้องมีพื้นมาเลยก็ได้ ถ้าวันนี้ฟังแล้วอยากเริ่มได้เลย อ่านข่าวเยอะๆแล้วก็ฝึกทักษะการสื่อสารให้ดีๆเท่านี้ก็เริ่มได้แล้วจบอะไรก็ได้ เรียนอะไรก็ได้ แต่อย่างหนึ่งที่สำคัญมากอาจจะต้องคิดหนักเหมือนกันนะคะคือเรื่องเวลาคือมันต้องทุ่มเทมากตูนไม่เคยเห็นคนไหนที่เก่งแล้วทำงานลวกๆพี่ยุทธเนี่ยทำงานหนักมากทำการบ้านอย่างหนักมากเพราะฉะนั้นถ้าวันที่เป็นงานข่าวก็ต้องทำการบ้านอย่างหนักสละเวลาในชีวิตของคุณเยอะมากในการทำงานนี้เอาละตอนนี้เดี๋ยวรายการต่อไปจะมาถ่ายแล้ว ขอบคุณน้องตูนมากๆครับไปต้องไปแล้วค ไป รับ ดีกว่าโอเคขอบคุณตูน ขอบคุณ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะจ๊ะ ไปครับพวกเราวงแตกคืนพื้นที่